สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะนำเอาตัว G-Shock สำหรับผู้ชายข้อมือเล็กซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามซีรีส์นี้ไปมันอาจจะเป็น rare item สำหรับคนข้อมือเล็กหลายๆคนเลยที่วันนี้จะเอามาให้ดูกันนะครับจริงๆต้องเล่าก่อนว่า G-Shock เนี่ยเขาจะมีโมเดลที่โด่งดังมากๆระดับโลกอยู่โมเดลหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ GA110 โมเดลนี้มันเป็นโมเดลที่ออกมาหลายสีมากๆแล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับในช่วง 2-3 ปีก่อนเนี่ยไม่ว่าจะออกสีอะไรมาราคาจะแบบพุ่งกระฉูดหลายๆเรือนเนี่ยมีการบวกราคาขายเกินจากราคาป้ายไปเยอะเลยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าพอมันฮิตขนาดนี้ปั๊บเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ซื้อมาใช้หลายเรือนอยู่เหมือนกันนะฮะช่วงก่อนก็สะสมหลายเรือนอยู่เหมือนกันแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งของ GA110 น่ะคือขนาดไซส์ที่มันใหญ่มากๆพอมันอยู่บนข้อมือเล็กๆใส่ไปปั๊บเนี่ยใหญ่เวอร์ล้นทะลักออกมาดูไม่ค่อยดีเลยนะฮะจนสุดท้ายแล้วเนี่ย G-Shock เขาก็มาประกาศเปิดตัวรุ่นใหม่ก็คือ G-Shock S Series นะครับจริงๆแล้วเนี่ย G-Shock S Series เนี่ยเขาทำมาเพื่อให้ผู้หญิงใช้แต่ว่าด้วยไซส์ของมันอ่ะมันไม่ได้เล็กเท่า Baby G เพราะอย่าง Baby G เนี่ยมันเล็กมากๆเลยอันนั้นของผู้หญิงจริงจังเลยนะฮะผู้ชายใส่ปั๊บเนี่ยจะดูแปลกๆเลยแต่ว่า G-Shock S Series เนี่ยมันเป็นไซส์ที่เล็กลงมาอยู่ตรงกลางระหว่าง Baby G แล้วก็ G-Shock พอดีคือหน้าตาของมันเนี่ยจะดูแมนไปทาง G-Shockมากๆเลยเพราะว่ามันก็คือ G-Shock แหละที่ทำขนาดเล็กลงมาเพื่อให้ผู้หญิงใส่นะฮะดังนั้นเนี่ยเรื่องการดีไซน์อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะดูค่อนข้างสมบุกสมบันแล้วก็ดูไม่สาวมากจนเกินไปนะครับซึ่งเรือนที่ผมเอาให้ดูวันนี้ก็เป็น G-Shock S Series ในรหัส GMA S110CM-8A นะฮะก็เป็นสีที่ออกมาค่อนข้างจะนานแล้วเหมือนกัน G-Shock S Series เนี่ยเขาจะทำสีออกมาแบบกึ่งจะไปทางผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะหลายสีเลยยกตัวอย่างเช่นสีประมาณอย่างเงี้ยคือตัวเรือนมันก็จะมีความดำมีความเข้มใช่ไหมครับซึ่งผู้หญิงจะใส่เรือนเนี้ยมันก็ไม่ได้แย่มากเพราะมันก็จะดูแมนดูเข้มคุมโทนผู้ชายจะไปใส่ก็ยิ่งดีเลยแต่บางเรือนเนี่ยก็เป็นสีที่อาจจะต้องเป็นผู้หญิงใส่อย่างเดียวเลยเพราะว่ามันจะมีสีชมพูสีม่วงสีอะไรเข้ามาตกแต่งเยอะเกินไปก็อาจจะไม่เหมาะกับผู้ชายเท่าไหร่คือสำหรับคนทั่วไปเนี่ยที่ไม่ได้เป็นเซียน G-Shock นะครับเวลาดูเรือนเนี้ยก็จะรู้สึกว่ามันก็เหมือน GA110 เป๊ะๆเลยนะฮะแต่จริงเนี่ยมันก็มีดีเทลหลายๆอย่างที่ลดทอนลงมาจากเรือนใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดเอาเรื่องของ mood and tone หน้าตาการสวมใส่เวลาเรามองจากภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยคือแทบจะเป็นนาฬิกาเรือนเดียวกันนะแล้วก็ย่อไซส์ลงมาได้เลยนะครับส่วนฟังก์ชันของ G-Shock S Series ในตระกูล GMA S110 เนี่ยปุ่มด้านบนขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดไฟแค่ไฟ LED 2 แบบนี้ฮะคือมันจะไม่มีแบ็คไลท์ขึ้นมาในจอด้านล่างนี้นะครับทำให้เวลาเข้าที่มืดปั๊บเนี่ยพูดตามตรงเลยว่าแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยมันก็จะส่องมาแบบนี้ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่อ่ะก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เล่น G-Shock เนี่ยจะทราบกันดีอยู่แล้วแล้วก็ทำใจได้ประมาณนึงแล้วล่ะผมว่าไม่น่าจะมีคนติดอะไรมากนะฮะส่วนปุ่มด้านขวาเนี่ยก็เป็นปุ่มที่เอาไว้ปรับโหมดว่าจะให้จอด้านล่างเนี่ยมันโชว์อะไรนะฮะจะให้มันโชว์เวลาหรือว่ากดอีกทีนึงเนี่ยเพื่อให้มันโชว์วันกับเดือนปุ่มด้านซ้ายบนก็เป็นปุ่มกดค้างเพื่อตั้งค่าต่างๆนะครับอันนี้ก็ลองไปเล่นกันได้โหมดต่างๆของ G-Shock ก็จะกดได้จากปุ่มซ้ายล่างนะครับหน้าแรกก็เป็นการแสดงเวลาอีกอันนึงก็เป็นนาฬิกาจับเวลานาฬิกาเคาน์ดาวน์World Time นะครับสามารถตั้งเวลาของประเทศต่างๆได้อย่างนี้โตเกียวก็บวกไปอีก2ชั่วโมงแล้วก็เป็นนาฬิกาปลุกแล้วก็กลับมาเป็นหน้าดูเวลาปกติด้วยความที่เรือนนี้มันมาเป็นสีเทาชาโคออกดำๆประมาณนี้นะฮะแน่นอนว่าผู้ชายก็จะใส่ได้ไม่เขินมากคือเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่อยู่ในซีรีส์ Military ก็คือซีรีส์ทหารของเขาแหละสีมันก็จะออกมาแนวทหารหน่อยซึ่งผมก็แอบมึนๆนิดนึงว่าG-Shock เขาจะออกซีรีส์ทหารมาให้ผู้หญิงใส่แล้วมันก็ดูกระไรอยู่เขาอาจจะตั้งใจออกมาเพื่อให้มันเป็นยูนิเซ็กนะครับให้ผู้ชายข้อมือเล็กใส่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะซึ่งในซีรีส์นี้มันก็จะมีสีอื่นอีกที่มันคุมโทนมาทางดำๆมาทางเขียวๆซึ่งเรือนนี้ผมว่าก็เป็นสีหนึ่งเลยที่ผู้ชายใส่ได้ง่ายที่สุดเลยเพราะมันเป็นสีที่ดูธรรมะทะแมงแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆตัวสายของ G-Shock S Series เนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกับตัว GA110 ของผู้ชายนะครับคืออย่างตัวของ G-Shock ตัวใหญ่เนี่ยเป็นซิกเนเจอร์ของเขาเลยที่สายเนี่ยเขาจะเจาะช่องไว้2รูแล้วก็เยอะมากๆนะครับแต่ตัว S Series เนี่ยสายของเขาแล้วก็บัคเกิลเนี่ยมันก็จะเป็นรูเดียวคล้ายๆกับตัว Baby G แหละก็จะมีความยูนิเซ็กผสมผสานอยู่พอสมควรแต่ส่วนหนึ่งที่ผมว่ามันดูไปทางผู้หญิงมากๆเลยก็คือตัวบัคเกิลฮะคือหน้าตาของบัคเกิลเนี่ยมันดูมีความโค้งเว้านะฮะเล่นสวดทรงเนี่ยคือเหมาะกับผู้หญิงมากๆอ่ะพอผู้ชายเอามาใส่เนี่ยก็อาจจะมีความไม่ชินอยู่บ้างมันก็เป็นส่วนที่เราไม่ค่อยได้มองเห็นอยู่ละเวลามันอยู่บนข้อมือนะครับก็ไม่ได้เขินมากอะไร G-Shock S Series เรือนนี้เนี่ยขนาดความกว้างอยู่ที่45มิลความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ15มิลซึ่งถ้าเกิดเราดูจากไซส์แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะตกใจนะฮะว่าโอ้ย45มิลเลยสำหรับคนข้อมือเล็กเนี่ย40มิลก็ใหญ่เต็มที่ละผมบอกได้เลยว่ามัน45ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะฮะยังไงเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยดีกว่าข้อมือของผม 5.5 นิ้วหรือว่าเส้นรอบวง14เซนนะครับพอใส่ G-Shock S Series แล้วออกมาประมาณแบบนี้ก็จะสังเกตได้เลยว่ามันไม่ได้ใหญ่โอเวอร์ไซส์ล้นออกมาเยอะมากๆนะฮะจากไซส์ตัวเรือนเนี่ยมันดูใหญ่ก็จริงแต่ตัวเนี้ยลักของเขามันจะมีแค่นี้เองต่อจากลักมันก็เป็นสายที่ค่อนข้างจะตัดลงมาพอสมควรนะฮะทำให้มันก็ค่อนข้างจะเข้ากับข้อมือได้ดีไม่ได้ดูกลางมากคืออย่าง GA110 รุ่นปกติเนี่ยมันจะกลางออกมาแบบเยอะมากๆนะฮะคือใส่แล้วดูไม่ค่อยดีเลยซึ่งตัวนั้นเนี่ยผมก็ทำใจใช้อยู่นานนะฮะจนพอตัวนี้ออกมาขายเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็ซื้อรุ่นนี้มาใช้เลยดังนั้นเรือนเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นคำตอบเลยแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของตระกูล S Series เนี่ย
คือผมรู้สึกว่า G-Shock เขาไม่ได้เน้นทำตลาดตัวนี้เท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยสีที่ออกมามันจะไม่ได้เยอะมากคือมันจะมีคู่สีวนเวียนอยู่แค่แบบสีดำสีขาวสีม่วงเข้มๆสีแดงเข้มๆอะไรแบบเนี้ยวนไปวนมาอยู่แค่นี้นะครับเปลี่ยนนั่นหน่อยเปลี่ยนนี่หน่อยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนิดนึงที่ G-Shock เขาไม่ได้ทำตลาดตัวนี้คือถ้ามันออกมาได้สักประมาณ 20% ของ GA110 น่ะเรื่องสีสันเรื่องการ collaboration กับแบรนด์ต่างๆอ่ะผมว่ามันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนาฬิกาเรือนนี้ราคาไม่ได้แพงมากเลย 3-4 พันก็ได้ละซึ่งก็แล้วแต่สีด้วยบางสีก็อาจจะแพงกว่าปกตินิดหน่อยจริงๆเรือนนี้ออกมานานมากแล้วนะครับสีนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันหาได้ยากหรือว่าหาได้ง่ายลองไปเซิร์ชดูใน Lazada หรือว่าใน Shopee ก็ได้นะครับสำหรับคนที่สนใจก็ลองดูผมว่าเป็น choice ที่ดีที่สุดเรือนหนึ่งเลยของคนข้อมือเล็กที่อยากจะใส่นาฬิกาหน้าตาแบบ G-Shock ไม่อยากจะกระโดดไปแบบสาวจัดเหมือน Baby G ตัวนี้คือคำตอบของทุกอย่างเลยสำหรับรีวิวนี้ก็น่าจะประมาณนี้ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ